เดี๋ยวนี้พาทุกท่านมาตรวจสอบโครงสร้างกันแบบง่ายๆนะครับอันนี้เป็นโรงงานขนาด 4,000 ตารางเมตรนะครับอยู่ที่ขอนแก่นนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูว่าเรามีวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นอย่างไรที่ทุกท่านจะได้สเปคที่ถูกต้องนะครับเริ่มต้นก่อนเลยอาคารโรงงานสิ่งสำคัญสุดก็คือเรื่องของเสานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันอย่างตัวอย่างนี้นะครับเสาอาคารเนี่ยจะเป็นเสาอาคารขนาดในแบบเลยนะครับทุกท่านดูแบบก่อนนะครับว่าแบบมันให้เท่าไหร่อย่างหลังนี้คือเสา400คูณ200เป็นเสาไวแฟงนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆก็ได้ครับผมเสา400คูณ200นะครับก็คือนี่นะครับ400ก็คือ40เซนติเมตรนะครับหรือว่า400มิลลิเมตรที่เราเห็นส่วน200นะครับก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือ20เซนติเมตรนะครับหรือว่า200มิลลิเมตรนั่นเองนี่คือเสาไวแฟง400คูณ200ซึ่งเราใช้เสาขนาดนี้ในแบบเนี่ยเป็นเสาฝั่งนี้นะครับแล้วก็เสาฝั่งริมนู้นที่รับโครงหลังคาหน้ากว้าง30เมตรต่อมานะครับเรื่องของเพลทดูเรื่องของเพลทนะครับผมเพลทเนี่ยก็แล้วแต่ว่าวิศวกรจะออกแบบยังไงนะครับอย่างหลังนี้เนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าเสาอยู่ที่ประมาณ10เซนฝั่งนี้ก็อยู่ที่เพลท30เซนนะครับนี่ครับ30เซนตรงนี้นะครับเพลท30เซนนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเพลทอยู่ที่50เซนนะครับก็คือมันจะใหญ่กว่าเสาอยู่ที่10เซนติเมตรเจโบนนะครับสำหรับเสาตัวนี้จะใช้ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5นะครับมาดูเจโบนนะครับเจโบนเนี่ยจะใช้ฝั่งละ5ตัวนะครับ1 2 3 4 5เป็น M16 ยาว40ก็2ข้างก็คือ10ตัวนะครับเจโบนต่อมาดูเรื่องของสเปคเสาอีกนิดนึงก็คือเรื่องของความสูงนะอันเนี้ยมันต้องวัดตั้งแต่ก่อนที่จะทำการประกอบนะผมวัดมาเรียบร้อยตอนที่อยู่ที่โรงงานก็คือเสาหัวเสาเราสูงอยู่ที่8เมตรเต็มนะครับซึ่งอันนี้ก็ถูกต้องที่8เมตรส่วนสเปคของโครงสร้างเสานะครับมาดูตรงนี้กันนิดนึงนี่นะครับเสาไวแฟงนะครับถ้าดูหลักการคือเสาไวแฟงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรูปตัวไอนะครับตรงๆผมใช้เป็นเสาของ SYS SS 400นะก็คือสยามยาโมโตะนะครับผมซึ่งเป็นเสาที่ผลิตในประเทศไทยได้มาตรฐานของประเทศไทยเลยนะครับนี่คือขนาดเสานะครับไปดูเสาฝั่งนู้นกันครับผมสำหรับอาคารหน้ากว้าง30เมตรหลังนี้เราใช้เสา400คูณ200ทั้ง2ข้างเลยนะครับนี่เป็นวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับที่ให้ลูกค้านะครับสามารถตรวจสอบได้เองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งวิศวกรนะครับก็ลองตรวจตามดูได้นะครับแต่เรื่องหลักๆยังไงก็ต้องคงใช้วิศวกรในการควบคุมนะครับขนาดเสาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น400คูณ200เช่นกันนะครับนี่ครับเสา400อีกฝั่งหนึ่งก็เสา200นะครับ20เซนนะครับก็เป็นเสา400คูณ200ต่อมาไปดูโครงหลังคากันครับผมที่ทุกท่านเห็นนี่คือกว้าง30เมตรแบบไม่มีเสากลางนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูโครงหลังคากันต้องบอกว่าแต่ละหลังเนี่ยออกแบบอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับดังนั้นทุกท่านต้องไปดูเรื่องของสเปคใน Drawing เอานะครับมาดูโครงหลังคาของตัวนี้นะครับโครงหลังคาของตัวนี้เนี่ยที่ทุกท่านเห็นนะครับนี่คือโครงหลังคากว้าง30เมตรนะครับเนี่ยจากจุดนี้นะครับไปถึงจุดนู้นเลยคือ30เมตรครับเราออกแบบอันดับแรกก่อนเลยมาดูสเปคเหล็กกันนะครับเมนหลักเลยในแบบมันจะเขียนไว้ว่าเป็น 2 box นะครับ 2 box เหล็กกล่อง2คูณ4ก็คือนี่ครับ1 2มีการเชื่อมแนวประกบกันเป็น 2 box นะครับส่วนโครงตัวซอยนะครับมาดูตัวซอยตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กกล่อง2คูณ4หนา2มิลเหมือนกันอันนี้ก็2คูณ4หนา2มิลประกบนะอันนี้ก็เป็น2คูณ4หนา2มิลเป็นตัวซอยนะครับเป็นสเปคของโครงหลังคาเหล็กกล่องนะครับความสูงของมันนะครับอยู่ที่1.50 เมตรนะครับนี่มาดูตรงนี้ครับความสูงของตัวโครงทัศน์อยู่ที่1.50 เมตรตามสเปคตามแบบเลยนะครับผม
จุดนี้ก็จะเป็นจุดประกบดูตรงนี้นะครับผมเป็นเพลทที่ใช้สำหรับไว้ประกบกับโครงเสานะครับซึ่งลองมองเห็นไหมครับเสาที่มีรูนะเดี๋ยวเราจะไปประกบไว้นะครับผมโอเคครับต่อครับผมส่วนที่เห็นตรงนู้นก็จะเป็นโครงซอยนะครับเป็นโครงซอยทั้งหมดเลยที่ไว้สำหรับวิ่งพาดระหว่างโครงหลังคาหลักนะครับในส่วนของโครงซอยของฝั่งอาคาร30 เมตรนะครับเราออกแบบให้เป็นโครงซอยที่มีความสูงอยู่ที่1 เมตรนะครับความกว้างของมันนะครับเนี่ยมาดูตรงนี้ครับผมความกว้างของโครงซอยเนี่ยจะอยู่ที่1 เมตรนี่ครับตัวหลักบนล่างก็จะเป็นเหล็กกล่อง2x4 นิ้วโทษทีครับเหล็กกล่อง2x2 นิ้วนะครับหนาอยู่ที่1.2 มิลส่วนลูกตั้งของลูกนอนของตัวโครงซอยจะเป็นนิ้วคูณ2อยู่ที่หนาที่1.2 มิลตามแบบเช่นกันนะครับทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวเตรียมพร้อมที่จะประกอบหลังจากที่ติดตั้งโครงหลังคาหลักเราไปดูสเปคตัวหลักๆกันต่อครับนู่นก็จะเป็นโครงหลังคาที่เตรียมมาไว้แล้วนะครับเตรียมขึ้นพรุ่งนี้นะครับตัวเสารัดรอบคานนะครับก็จะเป็นเหล็กกล่อง4x4 นิ้วตัวนี้นะครับหนาอยู่ที่2 มิลมาดูขนาดกันครับ4x4 นิ้วก็10 เซนนะครับก็เป็นขนาดนี่ครับ10 เซนแล้วก็10 เซนคูณ10 เซนนี่นะครับโอเคครับต่อมานะครับเรื่องของเสาเหมือนกันเสาเนี่ยเราต้องดูรายละเอียดนะบางทีทั้งโครงการเนี่ยเราไม่ได้ใช้เสาขนาดเดียวกันนะครับอย่างส่วนที่อยู่หน้ากว้าง30เนี่ยเราจะใช้เสาอยู่ที่300x150นะครับเดี๋ยวมาดูขนาดกันนะครับ300x150ก็คือ30 เซนฝั่งหนึ่งแล้วก็15 เซนฝั่งหนึ่งนะครับครับนี่ก็จะเป็น30 เซนนะครับนี่ความกว้าง30อีกฝั่งหนึ่งก็คือ15 เซนนะครับนี่ครับ15 เซนส่วนตัวเพลทก็จะเป็นหลักการเดียวกันครับก็จะใหญ่กว่าเสาอยู่ที่ข้างละ10 เซนแต่ว่าเจโบนเนี่ยในแบบจะใส่อยู่ที่6 เจโบนนะครับก็คือข้างละ3 ตัวเราก็ต้องไปไล่ดูแบบกันนะฮะต่อมาเรื่องของแปรครับผมโครงหลังคาแล้วก็ต้องมีแปรหลังคานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นแปรโอเมก้าที่เรารีดเองที่โรงงานนะครับเป็นแปรกาวาไนท์ขึ้นรูปนะครับความหนาของตัวหลังคาเนี่ยของแปรหลังคาอยู่ที่ 1.9 มิลนะครับแล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ10 เซนก็คือตัวนี้นะครับความสูงของมันนะครับโอ้ความสูงจะพอๆกับเหล็กกล่อง2x4ก็คืออยู่ที่10 เซนซึ่งตัวนี้เราจะติดตั้งบนหลังคาทุกๆระยะ1 เมตรแล้วเดี๋ยวไว้มาดูตอนติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมาเป็นเรื่องของเสาฝั่งที่รับตัวกันศาสตร์ยื่น20 เมตรนะครับฝั่งนี้จะเป็นกันศาสตร์ยื่น20 เมตรนะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับยื่น20 เมตรต่อจากตัวโครง30 เมตรก็ยื่นอีก20 เมตรตัวนี้เราใช้เสาไวแฟง350x175นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับฝั่งนี้นี่นะครับ350ก็คือ35 เซนแล้วก็ฝั่งนี้175ก็คือ17.5นะครับนี่เห็นไหมครับ7.5 เซนติเมตรตัวเพลทนะครับก็จะเป็นเพลทใหญ่กว่า10 เซนเช่นกันเจโบนจะใช้ทั้งหมด8 ตัวก็คือข้างละ4 ตัวนะครับนี่นะครับต่อมาเป็นโครงกันศาสตร์ยื่น20 เมตรนะครับมาดูความสูงของโครงก่อนนี่นะครับความสูงของโครงอยู่ที่1 เมตรนะครับ
ส่วนสเปคของมันจะเป็นเหล็กกล่อง 2 box 2x4 หนา2 มิลนะครับขอดูแป๊บนึงเป็น 2 box 2x4 นี่นะครับที่ท่านเห็นเดี๋ยวมาดูนี้เป็น 2 box 2x4 นิ้วตัวนี้นะครับก็คือ 2x4 ประกบคู่กันนะครับ2 อันโครงซอยจะเป็น 2x4 หนา2 มิลเช่นกันนะครับที่เป็นโครงซอยที่เป็นตัวซอยลูกซอยลูกนอนกับลูกตั้งนะครับผมก็จะเป็นนี่ตัวยื่น20 เมตรก็จะแบ่งออกเป็น2ท่อนนะท่อนละ10 เมตรเดี๋ยวเรามาต่ออีกครั้งหนึ่งโครงซอยเดี๋ยวพาไปดูสเปคโครงซอยก่อนสเปคโครงซอยแบ่งเป็น2หลังนะครับหลังที่ของ20 เมตรกับหลังของที่30 เมตรนะครับมาดูเรื่องของโครงซอยกันต่อนะครับเมื่อกี้ที่ผมให้ดูคือโครงทัชหลักนะครับอันนี้จะเป็นโครงซอยนะครับโครงซอยเนี่ยของฝั่งที่เป็นหน้ายื่น20 เมตรนะครับมันจะเป็นโครงซอยขนาดความกว้างของมันคือ50 เซนนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับมาดูความกว้างตรงนี้ครับความกว้าง50 เซนนะครับตัวหลักของมันนะครับจะเป็นเหล็กกล่อง2x2 นิ้วนะครับซ้ายกับขวาส่วนลูกตั้งกับลูกนอนเนี่ยจะเป็น2 นิ้วคูณ2นะครับหนา 1.2 มิลทั้งคู่นะครับตัวนี้จะเป็นโครงซอยของตัวฝั่ง20นี่คือตัวที่ต่อแล้วของ20 เมตรนะครับที่เตรียมขึ้นประกอบเราผลิตจากโรงงานมาฝั่งละ10 เมตรนะครับก็จะเป็นตัวยาวทั้งหมดนี่เลย20 เมตรเวลาเราประกอบนะครับก็จะมาประกอบกันด้วยน็อตตรงนี้นะครับตรงกลางซึ่งวิศวกรเขาจะออกแบบวิธีการประกอบเอาไว้ทำให้ทุกท่านมั่นใจได้เวลาประกอบเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะครับนี่คือทั้งหมดของวัสดุที่เราเตรียมมาจากโรงงานนะครับเตรียมที่จะขึ้นติดตั้งโรงงาน 4,000 ตารางเมตรขนาดหน้ากว้างที่เราเห็นคือ30 เมตรกับ20 เมตรนะครับรวมเป็น50 เมตรแล้วก็ความลึกอยู่ที่ทั้งหมด80 เมตรนะครับรวมโฟนออฟฟิศด้วยนะครับใครสนใจให้ผมสร้างโกดังโรงงานนะครับโทรมาได้เลยครับหรือพี่บ้าน017-2132ทางวิธีและแอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปมีข้อสงสัยอะไรทักมาใต้คลิปได้เลยครับสวัสดีครับ